พื่อนๆเคยสงสัยไหมคะเวลาเราปั้นโมเดล 3D มาแล้วเราเอาไปปริ้นเนี่ยมันปริ้นออกมาไม่ได้นะคะหรือว่าเอาเข้าสไลเซอร์แล้วมันก็มองไม่เห็นนะคะบางครั้งเราอาจจะคิดว่ามันเป็นที่การเตรียมไฟล์พิมพ์การ convert ไฟล์นะคะความลับเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่เนื้อในไฟล์ค่ะการสร้างไฟล์ของมันเนี่ยทำให้เนื้อในมันต่างกันมันทำให้บางไฟล์ปริ้นได้ง่ายและบางไฟล์ก็ปริ้นไม่ได้เลยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงพื้นฐานการทำ 3D Modeling กันค่ะ ถ้าเข้าใจพื้นฐานนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำ 3D สายไหนก็ไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะปาล์มค่ะ เป็น CG Artist ทำงานด้าน 3D Animation และ Visual Effects แต่ช่วงนี้เนี่ยอินด้าน 3D Print นะคะ อย่างที่เห็นด้านหลัง เราก็เลยจะมาแชร์ความรู้พื้นฐานทางด้านโมเดล 3D ให้กับเพื่อนๆค่ะเผื่อว่าจะมีใครสนใจแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะก็ฝากติดตามกันไว้แล้วไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะพาร์ทที่1นะคะโครงสร้างของโมเดล 3D ที่เราเห็นในจอคอมเนี่ยมันจะดูคล้ายกันไปหมดใช่ไหมคะมีกว้างมียาวมีสูงใช่ไหมที่ทำให้มันดูเป็นแบบปริมาตรเนาะทีนี้เนี่ยไอ้ปริมาตรทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากโครงสร้างที่มันไม่เหมือนกันค่ะในโลกของโมเดล 3D เนี่ยจะแบ่งอยู่เป็น2ประเภทค่ะประเภทแรกก็คือโพลีกอนค่ะหรือว่าที่เรียกกันว่า Mesh นะคะก็คือโมเดลที่สร้างจากจุดเส้นและระนาบค่ะมันเกิดจากระนาบหลายๆระนาบเนี่ยรวมกันกลายเป็นแผ่นนะคะเป็นแผ่นหรือว่าเป็นรูปทรงต่างๆงานเหล่านี้นะคะเวลาเราจะปรับรูปทรงนะคะก็คือการปรับจุดต่างๆแล้วให้มันก็ไล่เรียงกันไปถ้าเราต้องการความละเอียดมากเท่าไหร่เราก็ต้องเพิ่มจำนวนจุดเพิ่มจำนวนระนาบเข้าไปเรื่อยๆนะคะงานแบบนี้นะคะระบบ Mesh เนี่ยเหมาะกับงานด้าน Visualize ค่ะงานด้าน Animation Visual Effects แล้วก็งาน 3D ที่อยู่ในคอมนะคะอีกระบบหนึ่งคือ NURBS ค่ะ Non-Uniform Rational B-Spline NURBS เนี่ยเป็นรูปทรงที่สร้างจากสมการทางคณิตศาสตร์ค่ะมันเลยจะมีความแม่นยำมากๆอย่างเช่นเราต้องการสร้างพื้นผิวโค้งนะคะเราก็จะมีจุดเริ่มต้นจุดปลายและจุดคอนโทรลที่ควบคุมการโค้งของมันการทำแบบนี้แหละทำให้เกิดความแม่นยำของพื้นผิวนะคะระบบนี้ก็คือเป็นมาตรฐานของงาน Industrial Design Product Design และก็ Engineering ค่ะงานที่ต้องผลิตจริงเน้นออกมาเป็นของจริงก็จะใช้กับระบบ NURBS นะคะพูดง่ายๆเปรียบเหมือน 2D ในระบบ Pixel แล้วก็ Vector ค่ะเพื่อนๆอาจจะเคยใช้โปรแกรมพวก Photoshop หรือว่า Illustrator ใช่ไหมคะการสร้างรูปของมันมีความแตกต่างกันถ้าเป็น Photoshop เนี่ยเวลาเราซูมเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมคะตรงพื้นที่ที่เป็นเส้นโค้งหรือว่าที่เราระบายสีเนี่ยมันจะเกิดจากเม็ดพิกเซลรวมกันแต่ถ้าเราไปทำวาดรูปใน Illustrator เราซูมเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยมันจะไม่แตกเลยนะคะเพราะว่าทุกเส้นโค้งเกิดจากการพลอตกราฟจริงก็เปรียบเทียบง่ายๆก็ประมาณนี้ค่ะพาร์ทที่2ค่ะมาดูวิธีการสร้างไฟล์กันปาล์มจะแบ่งเป็นวิธีหลัก3วิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกก็คือเริ่มจากศูนย์ค่ะปั้นเองกับมือนะคะอันแรกที่ปาล์มจะพูดถึงคือ Polygon Modeling ค่ะเนื่องจาก Mesh เนี่ยมันคือรูปทรงที่เกิดจากการประกอบกันของด้านต่างๆใช่ไหมคะด้านระนาบหรือว่า Face เนี่ยแล้ว Polygon Modeling เนี่ยมันจะเกิดจากการปั้นจากรูปทรงเลขาคณิตเช่นพวกกล่องทรงกระบอกทรงกลวยแล้วเราก็เพิ่มจำนวนเฟสแล้วก็ปรับเส้นปรับรูปทรงไปเรื่อยๆนะคะงานเหล่านี้เนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่ใช้ได้อย่างเช่น Maya Blender หรือว่า Cinema 4D ค่ะจริงๆแล้วมีโปรแกรมมากกว่านั้นอีกนะคะแต่ว่าปั๊มยกมาเท่านี้ก่อนแบบที่2ค่ะคือ Sculpting คือการปั้นแบบดิจิตอลค่ะเป็นคล้ายๆกับการปั้นดินน้ำมันอ่ะอย่างเช่นเราใช้การปั้นออร์แกนิกหน้าตัวละครหรือว่าปั้นสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ต้องการรูปทรงที่ไม่ใช่แค่ดึงออกหรือขยับจุดแต่เราต้องการมวลหรือต้องการกล้ามเนื้อนะคะโปรแกรมที่นิยมใช้ก็จะมี ZBrush แล้วก็ Blender Nomad ใน iPad ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะแบบที่3ค่ะคือ Procedural เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นลำดับขั้นตอนนะคะอย่างเช่นเราต่อโหนดแรกเสร็จแล้วเราให้โหนดที่2บังคับว่าให้ทำอะไรต่อเรียงต่อกันเป็นเรื่อยๆค่ะมันจะมีการเก็บ history ไว้
สมมุติเวลาเราต้องการการเปลี่ยนแปลงของโหนดแรกกว้างคูณยาวเนี่ยมันก็จะไม่กระทบกับโหนดต่อๆไปแต่มันจะทำให้เกิดการอัปเดตโดยอัตโนมัติค่ะโปรแกรมที่ใช้นะคะก็จะมี Houdini และก็ Blender ใน Node Geometry ค่ะแบบที่4ค่ะคือ Curve Modeling Curve Modeling เป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้เกิด Nerve นะคะก็คือการสร้างเส้นโค้งแล้วกำหนดเส้นโค้งเหล่านี้ให้เป็นรูปทรงต่างๆค่ะเหมาะกับงานที่ต้องการพื้นผิวที่แม่นยำและก็เอาไปใช้ผลิตจริงค่ะโปรแกรมที่เขานิยมใช้กันนะคะก็จะมี Rhino ค่ะแบบที่5นะคะคือ Solid Parametric ค่ะอันนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในวิธีที่สร้าง Nerve นะคะระบบนี้นะคะสร้างขึ้นจากตัวเลขค่ะเราเอาตัวเลขเนี่ยเข้าไปใส่ในการสร้างปริมาตรนะคะแล้วทำการดึงหรือตัดหรือทำมุมโค้งนะคะมันก็จะต้องใช้เลขสมการทางคณิตศาสตร์เข้าไปค่ะทีนี้เวลาเราทำการแก้ไขเลขอย่างเช่นกว้างคูณยาวหรือว่ารัศมีที่ทำมุมนะคะเราก็ไม่ต้องไปปั้นใหม่นะคะเราแค่แก้ไขตัวเลขแล้วมันจะอัปเดตให้เราอัตโนมัติค่ะโปรแกรมที่นิยมใช้กันอย่างเช่นตัว Fusion 360 SolidWorks หรือว่า FreeCAD นะคะที่เป็น Open Source แล้วก็เป็นของฟรีค่ะเรามาต่อในวิธีที่2ค่ะคือการเก็บจากของจริงคือมีของอยู่แล้วแค่อยากทำสำเนามันขึ้นมาในดิจิตอลนะคะเราจะมีวิธีทำมันได้ยังไงแบบแรกนะคะจะเรียกว่า 3D Scan ค่ะ 3D Scan เนี่ยจะใช้เครื่องสแกนนะคะมันจะมีอุปกรณ์ของมันอยู่เราสแกนวัตถุที่เรามีนี่แหละแล้วเราทำสำเนาในคอมพิวเตอร์เวลาเราสแกนนะคะเราจะได้เป็น point cloud เราเอาไปเข้าโปรแกรมแล้วมันจะแปลงไฟล์มาเป็น 3D นะคะส่วนแบบที่2นะคะเราใช้เทคนิค Photogrammetry ค่ะ Photogrammetry คือการที่เราถ่ายรูปรอบๆวัตถุที่เรามีนะคะถ่ายหลายๆรูปใช่ไหมรูปที่เราถ่ายเนี่ยเราจะได้เป็นรูป 2D ใช่ไหมคะแล้วเราก็เอารูปพวกนี้เนี่ยไปเข้าโปรแกรมเช่นกันแล้วมันจะสร้างObject 3D พร้อมกับ Texture ขึ้นมาค่ะอันนี้ก็เหมาะกับการทำสำเนาของจริงเหมือนกันนะคะก็สำหรับวิธีที่2นะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะเหนื่อยกันหรือยังนะคะพร้อมจะไปวิธีที่3ไหมนะคะเราว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคยใช้มาบ้างแล้วแหละไม่มากก็น้อยนะคะหรือกำลังสนใจอยู่วิธี3ก็คือการใช้ AI ค่ะมันก็คือการให้ AI เนี่ยช่วย generate โมเดล 3D ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ข้อความแล้วได้โมเดล 3D หรือเอารูปถ่ายรูปวาดไป generate เป็นโมเดล 3D นะคะผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยเราก็ได้ไฟล์โมเดล 3D จริงๆแหละบางครั้งเนี่ยมิติหรือว่าความละเอียดมันยังไม่เท่าที่เราต้องการนะคะแต่ว่ามันสามารถทำโมเดลเร็วๆเป็นคอนเซปต์แล้วเราก็เอาไปแก้ต่อในวิธีการปั้นไม่ใช่ในวิธีการทำโมเดลแบบที่1ได้ก็คือการเอาไปสครับต่อเอาไปปั้นเพิ่มเติมนะคะซึ่งการทำ AI เนี่ยมันรวดเร็วมากค่ะแต่ความแม่นยำก็ต้องดูอีกทีปั๊มเห็นมีหลายแอปหลายเว็บไซต์ที่นิยมใช้กันนะคะอย่างเช่น Mechi ใช่ไหมคะหรือว่า Tripo หรือ Tripo AI นะคะอย่างเว็บไซต์ MakerWorld หรือว่าตัว Slicer ของ Bamboo Lab นะคะก็จะมีตัว AI ที่สามารถทำรูปแบบนี้ได้มันจะชื่อว่า Maker Lab ค่ะก็สามารถลองเข้าไปเล่นได้หรือของ Creality นะคะก็จะมี Make Now เหมือนกันที่สามารถจะอัปโหลดรูปนะคะแล้วก็ให้เขา generate โมเดล3มิติให้เราค่ะจบลงไปแล้วค่ะสำหรับวิธีการสร้างไฟล์นะคะดูแล้วซับซ้อนใช่ไหมคะแต่ความจริงแล้วก็แบ่งเป็น3ประเภทนั่นแหละค่ะคือ1ทำเองปั้นเองนะคะ2เก็บจากของจริงแล้วก็3ใช้ AI ค่ะทีนี้คำถามสำคัญถัดจากนี้ก็คือแล้วเราจะใช้วิธีอะไรในการทำงานของเราถูกไหมคะคือมันก็ค่อนข้างงงว่าสรุปแล้วงานอย่างเราเนี่ยใช้แบบไหนดีนะคะวันนี้ปั๊มยกตัวอย่างมาประมาณหนึ่งค่ะแบบแรกนะคะก็คือการทำของแต่งบ้านทำของชำร่วยทำของเล็กๆกระปุกกระปิกนะคะปั๊มก็เรียกโดยรวมว่าทำของแต่งบ้านแล้วกันคืองานพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ประกอบกับของชิ้นอื่นใช่ไหมคะแต่มันสนใจแค่รายละเอียดแล้วก็ดีเทลที่มันจะแสดงออกมามากกว่านะคะปั๊มก็จะแนะนำให้ใช้ระบบแบบ Polygon หรือว่า Sculpting ค่ะซึ่งเราสามารถควบคุมดีเทลได้แบบ
เขาเรียกว่าอะไรนะอาร์ติสติกอย่างนี้เหรอแบบทางเชิงศิลปะทางเชิงความสวยงามอย่างเงี้ยมันก็จะมีโปรแกรมที่เรานิยมใช้กันอย่างที่พูดไปข้างต้นใช่ไหมคะอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแต่เนื่องจากมันไม่ได้ประกอบกับใครใช่ไหมมันก็เลยไม่ต้องได้ซีเรียสเรื่องความแม่นยำของกลไกมันสักเท่าไหร่สายที่2คือสายการผลิตจริงค่ะไม่ว่าจะเป็นสายเอนจิเนียร์ใช่ไหมหรือสาย Product ที่จะทำของจริงออกมาขายเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้แบบ CAD ค่ะเน้นเรื่องความแม่นยำแบบระดับมิลลิเมตรคือยิ่งกว่าเซนติเมตรเนาะมิลลิเมตรเล็กมากแล้วมันจะต้องคำนึงถึงความหนาใช่ไหมของวัสดุจะต้องเอาไปประกอบกับวัตถุชิ้นอื่นด้วยใช่ไหมคะเช่นพวกน็อตพวกสกรูหรือว่าฝาปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมาะกับโปรแกรมแนว CAD ค่ะอย่างเช่นตัว Parametric หรือว่า Nerve หรือว่า Curve นะคะสายที่3นะคะก็คืองานกลุ่ม Animation และ Visual Effects ค่ะงานประเภทนี้เนี่ยอยู่ในแต่ที่หน้าจอเท่านั้นนะคะไม่ได้คำนึงถึงความหนาจริงๆในโลกนะคะแค่ให้ดูว่าเหมือนจริงและมีปริมาตรแสดงรายละเอียดและความสวยงามแบบระดับพิกเซลนะคะวิธีที่เหมาะกับสายนี้นะคะก็คือทุกอย่างที่เป็นโพลีกอนหรือว่า Mesh Modeling ค่ะสรุปง่ายๆเลยนะคะว่าเราจะใช้วิธีอะไรในการทำงานของเราขึ้นอยู่กับ 1. เอาไปผลิตจริงไหม 2. มันต้องเอาไปประกอบกับวัตถุชิ้นอื่นหรือเปล่าหรือ 3. มันอยู่แต่ในหน้าจอเท่านั้นเท่านี้ก็สามารถที่จะเป็นไกด์ได้แล้วว่าเราควรจะใช้วิธีไหนในการทำโมเดลของเรานะคะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ปามอยากแชร์เกี่ยวกับ 3D Modeling ค่ะไม่ว่าจะเป็น Geometry มีกี่ประเภทมีวิธีการสร้างไฟล์ยังไงและใช้แบบไหนถึงจะเหมาะกับงานเรานะคะหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจภาพรวมของการทำโมเดล 3D มากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะได้เลือกแบบไม่ต้องเจ็บตัวเยอะนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ